สวัสดีครับบอสชัชโชลิสิริทรัพย์นะครับหลายคนน่าจะอาจจะยังพอจำกันได้นะฮะหรือบางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับวันนี้ครับมีโอกาสจริงๆคือเคยอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของตัวเองนะครับแล้วก็คือทำผ่านทางช่องทางของ YouTube นี่แหละแต่ว่ามันหาจังหวะไม่ได้นะครับแล้วก็ผนวกกับมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาประมาณสัก2 ปีครึ่งได้แล้วนะครับตอนนั้นขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปเลยแล้วกันนะฮะคือบอสเองนะครับได้มีโอกาสย้ายมาอยู่ในต่างประเทศนะครับโดยเวลาประมาณ2 ปีครึ่งจำความได้ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณเกือบกลางเดือนนะครับประมาณวันที่10 ตุลาคมปี 2017นะครับบอสย้ายมาอยู่ที่อเมริกาในรัฐโคโลราโดเดนเวอร์นะครับซึ่งก่อนที่จะย้ายมาเนี่ยผมยังทำงานอยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็จัดรายการวิทยุนะครับในคลื่นของ103 Like FM นะครับในชื่อที่หลายคนอาจจะพอจำได้ก็คือ DJ Boss นะครับแล้วก็ตอนนั้นคือเล่าย้อนกลับไปอีกว่าคือหลังจากที่ครอบครัวผมภรรยามีลูกนะฮะก็คือมินตี้เขามีลูกเสร็จแล้วเนี่ยก็แพลนกันว่าครอบครัวมินตี้อยากจะให้ย้ายกลับมาอยู่ที่อเมริกานะฮะจะได้อยู่กับญาติพี่น้องอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็เลยตัดสินใจกันว่าจะมาโดยที่ภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยย้ายไปก่อนประมาณสัก5 เดือนนะครับแล้วผมถึงค่อยย้ายตามมานะฮะโดยที่การจัดรายการในวันนั้นผมก็ไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้บอกใครอะไรที่เป็นพิเศษนะครับนอกจากเพื่อนฝูงกันเองว่าเฮ้ยเราจะย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะครับวันนี้เนี่ยที่มีโอกาสได้คุยกันนะครับเป็นวันที่เท่าไหร่วันที่14 เมษายนนะครับปี 2020ซึ่งช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการเกิดโรคระบาดนะครับโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยเป็นช่วงวิกฤตที่สุดก็ว่าได้นะครับในโรคระบาดโควิด -19 หรือว่าโคโรนาไวรัสนะครับผมเองก็ยังอยู่ที่อเมริกาตอนนี้นะครับแล้วก็ถูกแยกออกมาอยู่คนเดียวเพราะว่าเนื่องจากต้องออกไปทำงานนะฮะเดี๋ยวจะเล่าย้อนกลับไปอีกแล้วกันนะครับว่าตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่อเมริกานะครับก็ที่บ้านของภรรยาหรือว่าบ้านของมินตี้เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับบอสเองพอย้ายมาก็มาเริ่มต้นทำงานเกี่ยวกับร้านอาหารซึ่งไม่เคยมีโอกาส คือโอกาสน้อยมากที่เราทำอาหารส่วนใหญ่เราจะทำอาหารทานเองนะครับดังนั้นอาหารที่เราทำก็จะเป็นอาหารง่ายๆอย่างเช่นพวกแซนด์วิชนะหรือว่าจะเป็นไข่เจียวไข่ดาวเบคอนอะไรพวกนี้ครับมาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่หลายคนก็ทำกันได้อยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่เคยทำเพราะว่าอยู่ในเมืองไทยส่วนใหญ่ก็จะซื้ออาหารนะครับมันง่ายกว่าที่ต้องมานั่งทำนั่งล้างนั่งอะไรอย่างนี้นะครับจนสุดท้ายเนี่ยพอมาอยู่ที่นี่ก็ต้องมาทำงานในร้านอาหารนะครับซึ่งงานในร้านอาหารของครอบครัวของภรรยาผมนะครับก็เป็นร้านอาหารไทยนะครับก็เป็นไทยที่มีความเป็นไทยแบบอเมริกันนะฮะไม่ได้เป็นไทยจ๋าแบบเป็นออเทนติกฟู้ดหรือว่าเป็นต้นตำรับ100% สักทีเดียวนะครับก็จะมีบางอย่างที่มาประยุกต์บ้างเพราะว่าเนื่องจากวัตถุดิบต่างๆมันอาจจะไม่เหมือนเมืองไทย 100% นะครับก็เป็นการเรียนรู้นะครับกับอาชีพใหม่ที่มาทำนะครับก็ผมใช้เวลาในการทำร้านอาหารตอนนี้ก็รวมๆกันประมาณ2 ปีครึ่งละนะครับจากที่ทำอาหารไม่เป็นนะครับตอนนี้ก็ทำได้เยอะขึ้นนะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะทำอาหารในร้านอาหารนะครับเริ่มผัดได้เริ่มทำแกงเริ่มทำซอสอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นประจำนะฮะแล้วก็คือการที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับมีหลายอย่างที่ได้ปรับตัวนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับคือมีเพื่อนหลายคนเวลาคุยกันเดี๋ยวนี้มันดีนะเพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันอย่าง LINE นะครับก็ได้พูดคุยกันได้เห็นหน้ากันนะครับได้อัปเดตเรื่องราวสารทุกข์สุขดิบนะครับในผมอยู่ที่นี่ก็โทรไปหาเพื่อนตอนกลางคืนของผมบ้างเพื่อนตื่นเช้าบางทีเพื่อนกลางคืนก็โทรมาหาเราบ้างก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับเราก็เลยมีโอกาสได้อัปเดตเรื่องราวต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วผมก็จะได้ติดตามข่าวสารในเมืองไทยนะครับผ่าน YouTube แล้วก็หลักๆจะเป็น YouTube นะครับแล้วก็ได้
ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในแบบชีวิตครอบครัวจริงๆอยู่ในเมืองไทยหรือว่าบ้านเกิดผมอยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีเพื่อนเยอะนะครับดังนั้นชีวิตในเรื่องที่เป็นเรื่องของสังคมโซเชียลไลฟ์อะไรพวกนี้นะครับจะมีเยอะมากมีเกือบทุกๆวันนะครับเพื่อนก็จะโทรมาชวนออกไปไหนมาไหนเป็นประจำนะครับซึ่งก็เล่าย้อนกลับไปเลยแล้วกันนะฮะไหนๆก็มีโอกาสแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยบอสเองก็มีคนรู้จักนะครับผ่านจากช่องทางของการทำรายการทีวีนะครับที่แรกเลยก็คือ Channel V Thailand นะฮะอันนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปี 2000 ไม่ใช่ใช่ 2001 นะครับปี 2001 นะครับก็ประมาณสักเกือบ20 ปีที่แล้วนะเริ่มต้นที่ Channel V Thailand นะครับโดยมีโอกาสได้เข้าไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรหรือว่าเป็น VJ นะครับผ่านจากการประกวด VJ Search ซึ่งหลายคนอาจจะจำได้ว่าผมเคยเล่าให้ฟังคือมันเล่าผ่านตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเข้าวงการจะเรียกว่าวงการบันเทิงก็ได้นะเพราะมันก็อยู่ในสาขาหรือว่าอะไรประเภทนี้นะครับในตอนนั้นเนี่ยก็เข้ามาด้วยความคือผ่านการประกวดแต่ได้เป็นความบังเอิญนะฮะแล้วก็เลยเข้ามาสู่ในอาชีพของการจัดรายการทีวีนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นอาชีพของการเป็นนักจัดรายการวิทยุหรือว่าเป็นดีเจนะครับตามคลื่นวิทยุไม่ว่าจะเป็นคลื่นแรกที่จัดใน 99.5 FM1 นะครับแล้วก็ถัดไปก็ไปจัดมีโอกาสได้ไปจัดวิทยุนะครับในคลื่น Get 102.5 นะครับแล้วก็ได้ไปจัดในคลื่นของ Channel V Radio นะครับที่เปิดขึ้นตอนนั้นเปิดอยู่เวลาประมาณแค่3 เดือนนะ 107.5 นะครับ Channel V Radio แล้วก็ผ่านมาอีก2 ปีก็กลับมาจัดรายการวิทยุนะครับที่ Get 102.5 นะครับผมจัดรายการใน Channel V Thailand อยู่ประมาณสัก8 ปีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเวลานานแล้วก็ทำให้มีทักษะหรือว่าคือเป็นลักษณะของทักษะในการจัดรายการทีวีนี่นะครับก็ผ่านมาจากช่วงเวลานั้นนะฮะแล้วก็ทำให้หลายคนก็จำได้ด้วยว่าบอสเป็นพิธีกรก็จะจำหน้าตาจำลักษณะท่าทางของเรานะครับซึ่งมีทั้งคนคงมีคนชอบแล้วก็มีคนไม่ชอบนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำหน้าที่ในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ก็ยังโชคดีที่มีคนจ้างงานติดต่องานให้เราได้ทำหน้าที่ในว่าจะเป็นเรื่องของ MC ในการจัดรายการอีเวนต์นะครับหรือว่าจะเป็นการลงเสียงนะฮะหรือว่าเป็น voice announcer นะครับในการอ่านสปอตโฆษณาทั้งหลายแหล่นี้นะครับก็นั่นคือช่วงเวลาที่ผ่านมาจนมาถึงตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรพวกนั้นแล้วนะครับแต่ก็เพื่อนๆหลายคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยบอสน่าจะมีโอกาสทำอะไรแบบนี้คือเล่าเรื่องราวผ่านทาง YouTube Channel หรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้ถนัดนะครับแต่ว่าคือมันก็เขินๆนะการทำแบบนี้นะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยการจัดรายการทั้งหลายแหละเราจะมีทีมงานคอยช่วยกันทำนะครับแล้วก็จะมีการตัดต่อมีการอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งปัจจุบันก็คงจะต้องเปลี่ยนไปนะฮะก็เพื่อนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยบอสทำไมไม่เล่าเรื่องราวหรือประสบการณ์ต่างๆเนี่ยในอเมริกาเล่าให้คนอื่นๆฟังนะครับว่าถ้าเขามีโอกาสที่จะมาเรียนหนังสือหรือว่าอยากจะมาทำงานที่นี่หรือว่าอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต้องเจอกับอะไรบ้างอะไรแบบนี้ครับที่คุยกับเพื่อนๆนะครับเขาบอกว่าบอสเองเป็นคนที่เหมือนมีทักษะในด้านนี้อยู่แล้วก็น่าจะสามารถเล่าเรื่องนะครับผ่านให้กับคนอื่นๆได้ฟังเป็นอย่างดีนะฮะซึ่งมันก็คงมีทั้งดีและไม่ดีนะครับที่ผมจะนำเสนอออกไปเพราะว่ายังเป็นคนที่อ่อนประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะพยายามหาเรื่องหลายๆอย่างมาเล่านะฮะจริงๆอยากจะเล่ามานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่า2 ปีกว่าแล้วเพิ่งมานึกอยากจะมาเล่านะครับแต่ว่าเรื่องจากงานที่ทำที่ร้านอาหารนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างในที่จะว่างเหมือนช่วงเวลานี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คือพอเกิดโรคระบาดเนี่ยร้านอาหารยังเปิดอยู่เพราะว่าเขาอนุญาตให้ขายในลักษณะของซื้อกลับไปทานที่บ้านได้นะครับแล้วก็ที่ร้านเนี่ยพนักงานของเราก็ไม่ได้เหลือเฟือขนาดนั้นนะฮะเราก็ต้องบริหารจัดการเรื่องของสัดส่วนของพนักงานให้พอเหมาะพอควรนะฮะดังนั้นคือคนเราไม่ได้เยอะบอสเลยต้องไปทำงานทีนี้พอไปทำงานที่บ้านเนี่ยค
คือก็ต้องบอกว่าเขากังวลว่าเราออกไปข้างนอกแล้วพอเรากลับบ้านเนี่ยเราอาจจะมีส่วนที่จะไปเจอคนมากมายเวลาเขามาซื้อของนะครับแล้วก็อาจจะนำเชื้อไวรัสเนี่ยกลับมาที่บ้านแล้วก็จะติดลูกๆนะครับติดภรรยานี่ก็จะเป็นเรื่องใหญ่นะฮะตอนนี้ผมมีลูกนะครับทั้งหมด3 คนละ อันนี้หลายคนอาจจะรู้หรือว่าบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับลูกชายผมคนแรกนะครับชื่อคายมาน่านะครับเจ้าคายเนี่ยผมมีลูกครั้งแรกเนี่ยแต่งงานครั้งแรกตอนอายุ24ภรรยาท้องแล้วก็มีเจ้าคายเกิดมานะครับตอนที่ผมอายุ25ตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่ที่ชนวีนะครับผ่านมาหลังจากนั้นประมาณสัก7 ปีนะครับตอนบอสอายุประมาณสัก7 ปี30ต้นๆนะ30ต้นๆนะฮะผมก็หย่ากับภรรยาคนแรกนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ภรรยาหรือว่าคุณแม่ของเจ้าคายเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ที่ออสเตรเลียอยู่ที่เมืองเพิร์ธนะครับเจ้าคายก็ย้ายไปอยู่คุณแม่ด้วยนานๆจะมีโอกาสได้คุยกันสักทีหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นไม่นานผมก็แต่งงานในประมาณปี2014แต่งงานแล้วก็มีลูกปี2016นะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปี2019เดี๋ยวก่อน เล่าข้ามไปข้ามมาปี2016เนี่ยผมมีลูกชายคนหนึ่งชื่อโคน่านะครับชื่อจริงชื่อเด็กชายเด่นชัดสิริทรัพย์นะครับแล้วก็ปี2019ที่ผ่านมาผมก็มีลูกชายคนหนึ่งนะครับชื่อเด็กชายคูเปอร์นะครับหรือว่าชื่อจริงก็คือเด็กชายชัดเจนสิริทรัพย์นะครับตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อลูก3นะฮะนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆแล้วกันนะครับก็เล่าไปเยอะเหมือนกันว่ามีเรื่องราวเป็นมายังไงนะฮะแล้วก็ตอนย้ายมาอยู่ที่นี่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทำเรื่องร้านอาหารจนกระทั่งเนี่ยมีโรคระบาดอันนี้นะครับก็ทำให้ผมมีเวลามากขึ้นนะฮะซึ่งหลังจากที่เรามีจำนวนคนที่ทำงานในร้านอาหารของเรามีจำนวนพอละนะครับร้านอาหารนี่ก็อยู่ในคือผมอยู่ในรัฐโคโลราโดนะครับก็เป็นสเตทในอเมริกานะแต่ว่าร้านอาหารเนี่ยของที่บ้านของภรรยาผมเนี่ยมีทั้งหมด3 สาขาด้วยกันนะครับสาขาที่บอสทำอยู่เนี่ยอยู่ในเมืองชื่อเวสต์มินสเตอร์นะครับแล้วก็อีก2 สาขาเนี่ยจะอยู่ที่เดนเวอร์เทคเซ็นเตอร์แล้วก็อีกอันนึงอยู่ที่เลควูดนะครับอันนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆชื่อร้านว่าตุ๊กตุ๊กนะครับสาขาที่บอสทำชื่อตุ๊กตุ๊กไทยบิสโตรนะครับส่วนอีก2 อันก็จะเป็นชื่อว่าตุ๊กตุ๊กไทยกริลนะครับใครที่มีโอกาสมาก็เรียนเชิญนะครับแวะมาที่ร้านได้นะฮะแล้วก็ทีนี้พออย่างที่บอกนะครับว่าพอจำนวนคนที่ร้านเราพอเนี่ยเขาก็ให้บอสหยุดงานนะฮะแล้วก็ให้ผมควอรันทีนตัวเองนะครับซึ่งสถานที่ที่บอสควอรันทีนอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเหมือนเป็นห้องเก็บของนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูภาพนะครับห้องเก็บของนะครับก็จะเป็นลักษณะคือเก็บของเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วห้องต่างๆนี่เปิดเข้าไปก็จะมีของนะครับที่เก็บอยู่นะครับผมก็อยู่แบบคนเดียวนะฮะตอนนี้อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับนี่ก็มีของเยอะแยะไปหมดนะฮะให้ดูภาพอันนี้คือระบบควอรันทีนนะครับแบบครอบครัวนะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องระมัดระวังเรื่องนี้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดบอสติดไอ้เจ้าโรคระบาดอันนี้นะฮะโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิดนะครับก็จะมีผลนะครับต่อคนที่บ้านนะฮะดังนั้นตอนนี้ผมก็เลยมีเวลาว่างนะครับแล้วก็ถือโอกาสว่าไหนๆเนี่ยถ้าเรามีเวลาว่างแล้วเราเคยนึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวอะไรของเรานะครับที่อยู่ที่นี่นะครับก็ถือโอกาสทำซะเลยดีกว่านะการควอรันทีนของบอสที่นี่นะครับไม่ได้ทำอะไรนะฮะส่วนใหญ่ก็จะนั่งดูทีวีดู YouTube ดูหนังฟังเพลงอะไรไปเรื่อยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับก็ทำด้วยง่ายๆนะฮะกระโดดตบบ้างนะฮะกระโดดอยู่กับที่บ้างนะครับแล้วก็วิดพื้นซิทอัพทำอะไรไปเรื่อยนะครับก็ให้เวลาควอรันทีนมันผ่านไปนะฮะการซื้ออาหารส่วนใหญ่ผมจะคือที่นี่ไม่มีครัวนะครับในบริเวณที่บอสอยู่ตรงนี้ไม่มีครัวนะครับดังนั้นผมก็จะ
ซื้ออาหารที่เป็นพวกประเภทของการdelivery หรือว่าเป็น to go นะครับก็บางทีก็เดินไปบ้างก็ป้องกันตัวเองด้วยการใส่หน้ากากนะฮะใส่ถุงมือนะครับกลับมาก็จะต้องล้างไม้ล้างมือนะฮะให้เรียบร้อยอาบน้ำแล้วก็ถึงจะมานั่งทานข้าวบริเวณโต๊ะนี้ที่บอสนั่งอยู่เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆบอสมีโอกาสกลับไปเมืองไทยอย่างเร็วๆเลยเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับจนถึงปลายเดือนประมาณสักวันที่22กุมภาถึงวันที่3มีนานะครับช่วงนั้นในเมืองไทยการระบาดของโคโรนาไวรัสยังไม่รุนแรงขนาดนี้ตอนนั้นเนี่ยที่รีบกลับไปเพราะว่าคุณยายไม่สบายมากนะครับแล้วก็คุณยายมีอายุมากแล้วเป็นคนที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆก็เลยจะต้องรีบกลับไปหาคุณยายนะครับปรากฏว่าระหว่างทางที่ผมเดินทางจากที่อเมริกาไปจนถึงการต่อเครื่องในประเทศญี่ปุ่นก็ได้รับข่าวร้ายว่าคุณยายเสียแล้วนะครับก็มาถึงเมืองไทยก็เลยต้องไปแทนที่จะไปเจอคุณยายแบบยังพูดคุยกันได้ก็ไม่ทันนะฮะก็ต้องไปร่วมงานศพนะครับช่วงนั้นก็เลยรีบไปรีบมานะฮะแล้วก็ยังโชคดีที่ได้มีโอกาสไปร่วมงานศพคุณยายนะครับผมก็ถือโอกาสบวชนะฮะซึ่งจริงการบวชหน้าไฟหลายคนอาจจะเคยได้ยินมานะก็บางคนก็รู้สึกว่าเป็นการทำดีนะฮะบวชหน้าไฟแต่บางคนก็มองว่าบวชหน้าไฟไม่ได้ช่วยอะไรบวชวันเดียวมันจะไปได้บุญอะไรมากมายนะครับแต่ผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำได้ก็พยายามจะทำให้กับคุณยายนะฮะซึ่งก็เป็นผู้มีพระคุณนะครับเป็นผู้ที่เลี้ยงดูผมมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็คือตอนนี้คนที่เป็นห่วงอยู่ที่เมืองไทยที่ใกล้ชิดที่สุดนะครับก็เหลือแค่พี่ชายคนเดียวนะฮะคุณพ่อคุณแม่เสียแล้วคุณยายเสียแล้วนะครับแล้วก็เหลือแค่พี่ชายซึ่งในตอนที่ผมกลับมาจากเมืองไทยใหม่ๆเนี่ยมันประมาณช่วงเดือนวันที่3มีนาคมที่ผมเดินทางมาถึงที่นี่นะฮะอีกไม่นานประมาณไม่เกิน2อาทิตย์ภรรยาของพี่ชายผมก็คลอดลูกผมก็เสียดายนะถ้าเกิดอยู่นานนิดนึงนะครับก็อาจจะมีโอกาสได้เจอหน้าหลานนะแต่ว่าตอนนี้มันก็อย่างว่านะครับเทคโนโลยีมันดีนะแล้วก็ได้เห็นรูปผ่านไลน์ได้วิดีโอคอลกันนะครับแล้วก็คือช่วงที่ไปเมืองไทยตอนนั้นโควิดมันยังไม่รุนแรงขนาดนี้นะครับผมไปก็จริงพูดตรงๆก็มันเรื่องมาตรการการควอรันทีนตัวเองเนี่ย2 สัปดาห์มันยังไม่ขนาดนี้แล้วก็ที่อเมริกาตอนมามันยังไม่มีคนติดโควิดนะครับจนผมกลับมาเนี่ยตั้งแต่วันที่3มีนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะไม่น่าเชื่อนะครับว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อในอเมริกาเนี่ยสูงมากสูงนะผมเพิ่งย้อนแทร็กกลับไปดูนะครับเมื่อวันที่31มีนาคมเนี่ยจนถึงวันเนี้ย14เมษายนเนี่ยนะครับมีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นภายใน2 สัปดาห์เนี่ยประมาณมากกว่า 300,000 คนนะฮะแค่2 สัปดาห์นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในนิวยอร์กแต่ถามว่าโคโลราโดมีผู้ติดเชื้อมากเหมือนกันนะครับประมาณสักผมว่า 7,000 ถึง 8,000 คนแล้วตอนนี้นะฮะก็สาเหตุส่วนหนึ่งผมว่านะครับการที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเยอะในอเมริกาเนี่ย1ก็คือจำนวนประชากรเยอะ2นะครับวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเนื่องจากคนฝั่งตะวันตกหรือว่าอเมริกาก็แล้วแต่เนี่ยจะจับมือทักทายกอดหอมกันเป็นเรื่องปกตินะครับดังนั้นการแพร่เชื้อเนี่ยมันทำให้เกิดรวดเร็วขึ้นรวมถึงการที่เขาติดตามข่าวสารในการเรื่องสาธารณสุขผ่าน CDC ก็คือ Control Disease Center นะครับก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่ CDC เนี่ยบอกว่าการใส่หน้ากากเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับผู้ที่ไม่ป่วยนะครับก็ทำให้คนอเมริกันหลายคนนะฮะไม่ใส่หน้ากากนะฮะถึงแม้ว่าบางคนอาจจะป่วยนิดๆแต่เราก็มักจะบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราไม่ได้ป่วยนะฮะก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับยกตัวอย่างตอนที่บอสขึ้นเครื่องบินมาจากที่เมืองไทยนะผมนั่งอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือของผมเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มนะครับเชื้อสายเอเชียนเนี่ยนะครับแล้วก็ทางซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นคนอเมริกันอายุประมาณสัก 50-60 นะครับผมกับเด็กหนุ่มชาวเอเชียคนนี้นะฮะเขาใส่หน้ากากนะครับผมก็ใส่หน้ากาก
นะฮะแล้วก็คนอเมริกันคนข้างๆผมไม่ได้ใส่นะครับผมมีหน้ากากอยู่จำนวนหนึ่งแล้วก็มีซองแอลกอฮอล์อยู่ในมือเนี่ยประมาณเยอะนะครับผมก็เลยแจกให้คนละอันนะฮะมันก็คือเอาไว้เช็ดโต๊ะเช็ดที่นั่งเช็ดอะไรรอบๆเผื่อเราเอามือไปจับนะฮะทีนี้เนี่ยผมก็แจกหน้ากากให้คนอเมริกันข้างๆของผมด้วยนะครับคนอเมริกันคนนี้เขาไปภาคอีสานมานะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วก็กำลังบินกลับมาแต่ว่ามาลงที่สนามบินโคโลราโดนะครับเพื่อที่จะทรานสิตต่อไปในรัฐอื่นนะครับช่วงระยะเวลาที่เราเจอกันก็คือช่วงจากญี่ปุ่นกำลังจะมาที่อเมริกานะครับใช้เวลาประมาณสัก10 ชั่วโมงกว่านะฮะก็ยื่นหน้ากากให้เขานะครับบอกเฮ้ยอยู่เอาหน้ากากไหมนะครับเขาก็บอกผมว่า no ไม่เป็นไรเพราะว่า CDC เนี่ยบอกว่ายูไม่ป่วยเนี่ยยูไม่ต้องใส่หน้ากากนะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยยูเก็บไว้ก่อนดิแบบเผื่อไว้เผื่อยูต้องหยิบมาใช้ก็เอาไปใช้ได้เลยอะไรเงี้ยเขาก็ปฏิเสธที่จะรับหน้ากากจากผมนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เราเดินทางเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เริ่มมีการไอบ้างจามบ้างนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาติดนะแต่ทีนี้เราพูดถึงว่าถ้าเกิดเขาใส่หน้ากากเนี่ยไอละอองการไอการจามเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แพร่ออกมานะครับซึ่งเขาอาจจะแพ้อากาศหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือการยกตัวอย่างส่วนหนึ่งที่ผมเจอมากับตัวเองนะครับมาตรการในการตรวจคนเข้าเมืองของอเมริกาก็ผมว่าเขามีเครื่องสแกนนะที่ยิงมาจากผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเขาวัดอุณหภูมิกันมานะฮะก็ผ่านเข้ามาตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้มข้นขนาดเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะครับวันนี้วันที่14เมษายนที่อเมริกานะครับช่วงเวลาประมาณสักเกือบ6 โมงเย็นนะฮะก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์เรื่องของการระบาดของโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 ก็อย่างใกล้ชิดนะครับผมเองก็ยังติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องระมัดระวังตัวเองเพราะว่าตัวเองก็ยังจะต้องออกไปซื้อของนะฮะเกี่ยวกับทางเรื่องของร้านอาหารแล้วก็ของที่บ้านด้วยนะครับก็อันนี้ผมเพิ่งยาวขึ้นจากช่วงที่ไปบวชมานะครับแล้วก็คือข้างๆมันยาวก็เลยมีแบตเตอรี่อยู่ก็ตัดเองนะฮะซึ่งผมก็ค่อนข้างแหว่ง นะฮะอันนี้ก็เล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับชีวิตที่อยู่ที่อเมริกาช่วงนี้เป็นช่วงของเรียกว่าอะไรสปริงนะฮะหลังจากวินเทอร์ก็จะเป็นสปริงนะช่วงฤดูใบไม้ผลินะครับก็อีกไม่นานเดือน2 เดือนข้างหน้านี้จะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับอากาศที่โคโลราโดเดนเวอร์เป็นเมืองที่อากาศค่อนข้างแห้งนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ1 ไมล์นะฮะหรือว่า 1.6 กิโลเมตรนะครับก็เขาให้ฉายาของเมืองนี้ว่าเป็น Mile High City นะฮะก็คือตามที่เขาพูดเลยก็คือ 1.6 กิโลเมตรนะครับเหนือจากระดับน้ำทะเลหรือว่า1 ไมล์นั่นเองนะฮะตอนที่บอสมาอยู่ใหม่ๆนะครับภาษาผมพอได้บ้างแต่ก็ไม่ใช่ native speaker นะครับเคยมีโอกาสไปเรียนซัมเมอร์ในต่างประเทศแค่ครั้งเดียวนะครับตอนเด็กๆประมาณสักม.4 นะฮะไปเรียนแค่เดือนเดียวในออสเตรเลียนะครับหลังจากนั้นก็ฝึกเอานะฮะพูดกับคนนู้นคนนี้บ้างฟังเพลงบ้างเปิด Dictionary บ้างนะครับก็มาเจอของจริงที่นี่นะฮะของจริงที่นี่ก็ต้องบอกว่า native speaker ก็เหมือนคนไทยที่พูดภาษาไทยที่เป็น native ในบ้านเรานะครับเขาก็จะพูดแบบมีความคล่องแคล่วมีการใช้ภาษาที่ไม่ได้เป็นทางการคือมันใช้ภาษาในแบบชีวิตประจำวันนะดังนั้นคือหลายอย่างเราอาจจะต้องปรับตัวแล้วก็พยายามฟังตั้งใจฟังนะหรือบางทีบางศัพท์บางคำเนี่ยเราฟังแล้วเราก็เหมือน เราไม่เคยเจอนะฮะมันก็งงๆไปบ้างนะครับร้านอาหารที่บอสทำเนี่ยบอสเริ่มจากในครัวนะครับทำฝั่ง appetizer ก็เป็นพวกอาหารว่างทำแกงก่อนหลังจากนั้นนะครับบอสก็ขยับมาเรียนรู้ในฝั่งของการผัดนะฮะผัดที่นี่จะเป็นเตาค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็มันจะมีกระทะใหญ่โทษทีเตาก็ใหญ่ด้วยกระทะก็ใหญ่นะครับแล้วก็หัดผัดนะครับก็จนบางครั้งเนี่ยถ้าพนักงานเสิร์ฟของเราข้างนอกยุ่งผมเป็นตัวบางทีก็เป็นตัวฟรีนะออกไปช่วยข้างนอกบ้างคือไปช่วยก็เสิร์ฟเทคออเดอร์นะครับล้างจานถูบ้านกวาดบ้านอันนี้หมายถึงร้านนะ
ถูร้านกวาดร้านอันนี้ก็ต้องทำหมดนะครับแม้กระทั่งบางทีก็ต้องไปล้างส้วมบ้างนะครับไปขัดส้วมขัดพื้นอะไรพวกนี้ก็คือเรียกได้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ในอเมริกากับตอนที่ผมอยู่ในกรุงเทพหรือว่าในเมืองไทยเนี่ยต่างกันแบบสิ้นเชิงนะครับที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่จะจ้างพนักงานน้อยนะเพราะว่าค่าจ้างที่นี่ค่อนข้างแพงนะครับยิ่งจ้างพนักงานเยอะนะฮะกำไรก็ยิ่งน้อยนะครับดังนั้นจ้างคนน้อยๆนะฮะขายให้ได้เยอะๆอย่างนี้นะครับนี่ก็คือสูตรสำเร็จนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าสเกลของร้านนะครับคือร้านอาหารที่นี่ก็มีหลากหลายนะฮะร้านอาหารไทยก็ใช่ว่าน้อยนะครับนี่เฉพาะในโคโลราโดนะยังไม่ได้ไปเทียบกับพวกนิวยอร์กซานฟรานซิสโกหรือว่าใน LA ฝั่งนู้นนี่โอ้โหร้านอาหารไทยเยอะกว่าที่นี่ผมว่าน่าจะอีกหลายเท่านะครับในวอชิงตันดีซีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับดังนั้นการใช้ชีวิตนี้ต้องปรับตัวพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับรถด้วยนะครับปัจจุบันนี้ผมอยู่มา2 ปีครึ่งนะใช้เวลาทำเรื่องดำเนินการเกี่ยวกับการขอ Green Card นะครับการออกเอกสารเกี่ยวกับdriver license ทั้งหมดนี้ก็ร่วมปีกว่าเหมือนกันนะครับคืออึดอัดมาก นะครับเพราะมันเหมือนเราอยู่เมืองไทยเราทำได้ทุกอย่างเราจะขับรถไปไหนมาไหนนะฮะเราจะทำอะไรเราจะซื้ออะไรมันสะดวกไปหมดนะครับแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ต้องปรับตัวนะครับเลนการใช้ถนนก็ต่างจากที่เมืองไทยก็ใช้เวลาในการเรียนรู้กับมันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวมันก็คงจะชินไปเองนะครับซึ่งก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยมีโอกาสมาอยู่ที่อเมริกาอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมาเรียนหนังสือนะครับเรียนปริญญาตรีบ้างเรียนบางคนอาจจะมาอยู่ตั้งแต่เด็กๆนะฮะเรียนไฮสคูลจบไฮสคูลต่อปริญญาตรีต่อปริญญาโททำงานที่นี่นะครับในแต่ละรัฐในแต่ละเมืองที่นี่ก็มีความแตกต่างกันนะฮะก็วันนี้เหมือนมาเปิดตัวนะครับว่ามีเรื่องอยากจะเล่าอะไรแบบนี้นะครับก็เลยถือโอกาสเล่าให้หลายๆคนฟังนะครับแล้วก็คือจริงๆถ้าพูดถึงการนำเสนอเรื่องราวผมปีนี้นี่ปี 2020 ก็เป็นปีที่ผมจะมีอายุครบ 40 ปีในเดือนกันยายนนี้นะฮะก็จริงๆมันก็แปลกๆนะอยู่ดีเราไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงอะไรนะครับแล้วก็ทำไมถึงอยู่ดีจะมาเล่าเรื่องราวแบบนี้มันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันรู้สึกเหมือนบางทีเราสำคัญตัวผิดไปหรือเปล่าอยู่ดีจะมาเล่าเรื่องแบบนี้นะฮะแต่ก็อีกในมุมหนึ่งก็มองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับถ้าบอสเองอยากจะเอาเรื่องต่างๆหรือว่าจะเอาประสบการณ์ชีวิตนะครับของบอสเองที่ผ่านมาเนี่ยคือมาเล่าให้เพื่อนๆฟังบ้างหรือจะเอามุมมองในการใช้ชีวิตหรือมุมมองอะไรที่ผมเห็นว่ามันมีความน่าสนใจมาแชร์ให้กับใครก็ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆที่ดูนะครับแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่เห็นเป็นไรเราอาจจะคิดถึงกันหรืออาจจะไม่ได้คิดถึงกันหรือว่ามีความสนใจในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็ไม่เห็นแปลกอะไรนะครับดังนั้นวันนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดตัวว่าเรามีเรื่องจะเล่านะฮะแล้วก็เอามาฝากแค่นั้นเองนะครับดังนั้นก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกๆคนด้วยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็คงผมพูดอะไรนะฮะแต่ว่าก็อย่างว่านะครับเดี๋ยวมีอะไรก็คือตอนที่ช่วงว่างๆเนี่ยผมก็มีความสนใจคือจะบอกว่าเรื่องของดนตรีเนี่ยมันก็ยังคงวนเวียนอยู่กับชีวิตในทุกๆวันของผมนะฮะคือตอนเด็กๆที่เริ่มมาทำงานอยู่ในช่อง Channel V เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราโชคดีนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของเพลงชอบเรื่องของดนตรีอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้เล่นดนตรีเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆจังนะครับแต่ว่ามีความสนใจในเรื่องของเพลงแล้วก็ได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเพลงเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีของผมนะฮะถึงแม้ปัจจุบันนี้มาทำงานเกี่ยวกับร้านอาหารนะครับซึ่งผมก็หนีไม่พ้นที่จะต้องฟังเพลงต้องอยู่กับเพลงนะครับแล้วก็ยังสนใจนะฮะยังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ฟังผลงานของศิลปินที่ดีๆนะครับแล้วก็มีเพลง
หลากหลายมากมายที่มันออกมาใหม่ปัจจุบันนี้แล้วก็มีศิลปินเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งจริงๆบอกตรงๆว่าผมแทบจะไม่ได้ฟังผลงานเพลงสากลใหม่ๆที่นี่เลยนะฮะแต่ว่าให้ความสนใจเกี่ยวกับผลงานเพลงในบ้านเรานะครับเพลงไทยสากลนะในบ้านเราในประเทศไทยซะส่วนใหญ่เยอะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับแถมยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราอายุประมาณเนี่ย39-40 ปีเนี้ยเราคือเราพยายามทำตัวให้มันเด็กแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคือตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้มันมีกระแสเพลงแรปในบ้านเรามันค่อนข้างเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็คือไอ้เพลงแรปหรือว่าฮิปฮอปเนี่ยคือมันเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่สมัยเราเด็กๆละเราฟังเพลงพวกนี้มาแต่ถามว่าเราไม่ได้เป็นกูรูเราไม่ได้เป็นแบบโหสายแรปขนาดนั้นดีฟขนาดนั้นแต่คือเราชอบเพลงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันเพราะอ่ะเราก็ชอบนะฮะก็คือเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเพลงบางทีผมเข้าไปใน YouTube เราก็จะเห็นมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ๆแล้วก็จะเข้าไปดูว่าเฮ้ยโอ้วงนี้ทำ MV ดีนะเพลงดีนะอะไรแบบนี้นะครับแล้วมันก็จะมีเพลงใหม่ๆ pop up ขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไปฟังมันก็มีเพลงแรปของศิลปินไทยเยอะแยะมากมายนะครับรวมถึงจะเป็นศิลปินที่ไร้สังกัดก็แล้วแต่ก็แปลกใจกับแบบโอ้โหยอดวิวที่บางทีเด็กๆที่เขาก็ไม่ได้มีต้นทุนในการสร้างมิวสิกวิดีโอยิ่งใหญ่อะไรเขาก็ทำของเขาเองนะครับแล้วก็เห็นยอดวิวคนให้ความสนใจเนี่ยคือหลาย10 ล้านบางคนเป็น100 ล้านวิวนะครับซึ่งก็ถือว่าคือภูมิใจกับตัวเขาด้วยนะฮะแล้วก็ดีใจกับน้องๆที่เขากล้าที่จะออกมาทำในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาชอบคือผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนจะมาเหมือนแสดงความสามารถของเขาให้กับใครก็ไม่รู้นะครับที่จะชอบผลงานของเขาหรือจะไม่ชอบนะฮะแล้วก็อัปโหลดเพลงของเขาเนี่ยผ่านทาง YouTube นะครับซึ่งหลายคนคงเคยดูไม่ว่าจะเป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอเพลงหรือว่าจะเป็นละครอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ใน YouTube เนี่ยนะครับซึ่งคือดูไปแล้วเนี่ยมันจะมีคนทั้งชอบและไม่ชอบมันมีทั้งไลค์แล้วก็ดิสไลค์แล้วก็นอกจากนั้นยังมีคอมเมนต์อีกนะฮะซึ่งไอ้ตรงคอมเมนต์เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่คนมันต้องมีความกล้าในระดับหนึ่งนะครับที่จะโชว์ผลงานหรือว่าความสามารถของตัวเองผ่านทางใน YouTube แล้วก็พร้อมที่จะต้องเจอกับคอมเมนต์ที่มันคือถึงแม้ว่าเพลงจะดีผมว่ามันก็ต้องมีคนด่านะฮะถึงเพลงจะไม่ดีไอ้เพลงไม่ดีเนี่ยมันโดนคนด่าแล้วแต่ว่ามันต้องยอมรับนะครับแล้วก็ชื่นชมเคารพกับคนที่เขากล้าตัดสินใจที่เขาจะทำในสิ่งที่เขาชอบนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ในอนาคตผมคิดว่าผมจะหยิบเรื่องพวกนี้มาเล่าแล้วก็มาพูดถึงนะครับผ่านทางช่องทางนี้ที่เราจะมีโอกาสได้เจอกันนะครับยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับใครที่เห็นผมยังไม่ได้ตั้งชื่อช่องยังไม่ได้อะไรเลยแต่คิดว่าเดี๋ยวคงจะหาชื่ออะไรที่มันลิงก์กับตัวผมง่ายๆแล้วก็จำกันได้ง่ายๆนะครับก็มันต้อง subscribe ใช่ไหมจะได้มีคนติดตามเยอะๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ได้พูดคุยผมคุยคนเดียวแต่ว่าก็หวังว่าจะมีคนฟังใครฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับยังไงวันนี้บอสขออนุญาตก่อนแล้วโอกาสหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ